เข้าสู่ฟลักมิกนะคะโดย EP วันนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่องของการสอนหนังสือที่เยอรมนีนะคะก็บางท่านที่ติดตามเพจ7 ปี plus ได้ปีอินซีเล็กนะคะก็จะทราบว่าฝ้ายก็มาทำวิจัยปริญญาเอกที่นี่นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้รับหน้าที่ในการสอนหนังสือนักศึกษานะคะที่ค่อนข้างเป็นนักศึกษานานาชาตินะคะชื่อในโปรแกรมที่ชื่อว่า Master of Science for Transition Management นะคะซึ่งก็เนื้อหาเนี่ยจริงๆแล้วคอร์สเนี้ยก็คงมีมาหลายปีแล้วเพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่โปรเฟสเซอร์ของฝ้ายย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้นะคะแล้วก็อยากจะปรับเปลี่ยนในเนื้อหาของการพูดถึงเรื่องการเรียนเนี่ย Transition Management เนี่ยให้มันตรงกับบริบทของปัจจุบันนะคะที่มีการพูดถึงเรื่องความท้าทายหลายๆอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งแวดล้อมและสังคมนะคะซึ่งตรงนี้ก็พอดีกับที่ว่าทางโปรเฟสเซอร์เนี่ยก็อยากจะให้ตัวฝ้ายเองเนี่ยได้แชร์ประสบการณ์ที่เกิดจากการทำงานจริงๆนะคะก็คือการทำงานที่เป็นคอนซัลท์นะคะก็ตรงนี้ค่ะก็เลยเป็นที่มาว่ามาช่วยเติมเต็มคอร์สตรงนี้นะคะที่จากเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นโปรเฟสเซอร์ท่านอื่นนะคะที่สอนไว้โดยเนื้อหาจริงแล้วเนี่ยคำว่า Master of Science เนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่าน้องๆเรียกอาจจะไม่น้องบางคนไม่น้องบางคนก็แก่แล้วนะคะอายุแบบน่าจะประมาณ50เนี่ยที่ลงทะเบียนมาจะเรียนคลาสนี้นะคะก็ในคลาสที่ฝ้ายสอนเนี่ยก็เป็นสอนซัมเมอร์นะคะซีเมสเตอร์คือเป็นภาคเรียนฤดูร้อนนะคะซึ่งนักศึกษาที่ลงชื่อไว้ในทะเบียนเนี่ยก็คือลงไว้98 คนคือ98 คนนี่เยอะมากคือตอนแรกเราก็คาดหวังว่าน่าจะมีสักประมาณ50 คนที่มาเรียนกับเรานะคะแต่กลายว่าพอเป็น98เนี่ยก็ต้องย้ายห้องเนาะห้องเลคเชอร์ที่เตรียมไว้ก็คือย้ายไปห้องที่ใหญ่ขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้ก็ตอนแรกเห็นก็ตกใจว่าจะทำยังไงเพราะว่าคนเยอะเนี่ยก็น่าจะมีคำถามอะไรเยอะแต่ทีนี้เนี่ยก็กลายว่าในแง่ของความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนที่มานั่งเรียนเนี่ยก็ประมาณสักเรียกว่าครึ่งหนึ่งของคลาสหรือบางวันเนี่ยก็จะน้อยกว่านั้นโดยฝ้ายรับผิดชอบสอนทั้งหมด6เซสชันนะคะโดยก็เป็นการสอนคู่กับโปรเฟสเซอร์อีกท่านหนึ่งที่จะสอนในเรื่องของการบริหารในเรื่องของต้นทุนและกำไรและได้ต่างๆเนื่องที่สืบเนื่องจาก transition management จะค่อนข้างเป็น textbook เป็นเชิงวิชาการมากๆหน่อยซึ่งจะสอน6คลาสแรกส่วนฝ้ายรับสอน6คลาสหลังเนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงในเชิงของ in practice มากขึ้นแล้วฝ้ายก็จะสอนในเชิงของ business มากกว่าว่าตอบคำถามของคอร์สหลักเลยคือว่าทำไมเราต้องบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างคำว่า transition เนี่ยฝ้ายก็บอกนักเรียนว่า transition transformation change ทั้งหมดนี้มันก็เป็นคำที่สามารถใช้สับเปลี่ยนกันได้นะคะในภาพที่บอกว่ามันพูดถึงว่าธุรกิจเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ปรับเปลี่ยนการทำงานนะคะให้เข้ากับบริบทที่เปลี่ยนไปทีนี้ส่วนที่สำคัญที่ฝ้ายมาเสริมได้ก็คือว่าจากประสบการณ์การทำงานเป็นคอนซัลท์นะคะในเรื่องของด้านสเปซิฟิกเลยสำหรับเรื่องของการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนหรือว่าที่ตอนนี้ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อว่า E S และ G ก็คือ environment นะคะ social แล้วก็ governance เนี่ยมันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือทั้งบังคับทั้งบังคับแบบสมัครใจให้ธุรกิจเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะก็วันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังสั้นๆนะคะว่าเนื้อหาเนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องของการสอนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนในธุรกิจเนี่ยหรือแม้แต่การทำอย่างไรให้ธุรกิจเนี่ยตระหนักรู้ว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการบริหารจัดการแล้วที่ไม่ใช่เป็นแค่การบริหารจัดการตามเดิมๆแบบ business as usual แต่ต้องเริ่มมีการมองถึงมิติด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมเข้ามาด้วยเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างนะคะโดยแต่ละคลาสเนี่ยฝ้ายก็แบ่งเป็น6เซสชันนะคะโดยเซสชันแรกเนี่ยก็คือเป็นการพูดถึง overview นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะเดี๋ยวอันนี้ก็มาตามสไลด์คงให้ดูได้ไม่หมดเนาะเพราะว่ามันก็เป็นการสอนหนังสือที่นี่นะคะแต่ว่าสไลด์แรกเนี่ยฝ้ายก็เกริ่นนำในการพูดถึงเรื่องที่ว่าour global context นะคะแล้วก็ ESG challenge in 21st century ก็คือว่าธุรกิจเนี่ยต้องเผชิญกับความท้าทายอะไรบ้างในปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เราก็รู้กันดีก็คือเรื่องของแพนเดมิกเรื่องของโรคระบาดนะคะที่เรียกได้ว่า100 ปีอาจจะมีครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ทางเราเนี่ยก็ทั่วโลกก็ต้องมีการปรับตัวในการทำงานนะคะเสร็จแล้วก็งั้นคลาสแรกจะเป็นการพูดถึงเรื่องความท้าทายต่างๆที่ธุรกิจต้องเจอนะคะและส่งผลให้ธุรกิจต้องเปลี่ยนแปลงการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ climate change นะคะที่ค่อนข้างมาแรงมากในระยะ 2-3 ปีหลังนะคะที่ถึงแม้ว่าจะมีคนพูดถึงเรื่องนี้มา30 ปีแล้วก็ตามทีแต่ว่าก็เพิ่งมา
จัดการอะไรจริงจังในตอนนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะช้ามากเลยนะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องความเสี่ยงนะคะที่เป็น global risk เลยนะคะว่าแต่ละปีเนี่ยทาง World Economic Forum เนี่ยเขาก็จะมีการวิเคราะห์ความเสี่ยงนะคะที่ธุรกิจต้องเผชิญนะจะมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนักศึกษาตลอดว่าเรื่องของ ESG เนี่ยมันเรียนกันได้เป็นปีค่ะเรียนปีนึงน่าจะไม่พอด้วยซ้ำนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะสโคปว่าเราจะดูแค่ความเสี่ยงที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งแวดล้อมคือเรื่อง climate change เรื่องโลกร้อนโลกรวนต่างๆควบคู่กับดิจิทัลก็คือเป็นเราจะเรียกว่ามี climate transition กับ digital transformation นี่จะเป็นหัวข้อหลักนะคะที่เราจะบอกว่า2ตัวนี้คือความท้าทายที่สำคัญที่ธุรกิจเนี่ยจะต้องบริหารจัดการและมองอะไรหลายๆอย่างในมุมใหม่นะคะแล้วก็ส่วนที่2ต่อมาคือว่าจะทำทั้ง climate action climate transition climate transformation หรือแม้แต่ digital transformation ได้เนี่ยคุณต้องมี HR คือคุณต้องมี human resource ต้องมี workforce ที่ยินดีจะทำไปด้วยกันกับกลยุทธ์ของธุรกิจคือถึงแม้ว่าผู้บริหารเนี่ยอยากจะเปลี่ยนมีนโยบายที่ดีมีกลยุทธ์ที่ดีก็ตามทีแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พนักงานของคุณเนี่ยไม่เอาด้วยคือไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เขาจะต้องทำมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะเราก็จะเห็นได้หลายๆครั้งว่าเรามีการซื้อโปรแกรมซอฟต์แวร์ตัวใหม่มาแต่ก็ไม่เคยได้ใช้หรือแม้แต่การที่ยกตัวอย่างใช้ได้ง่ายเลยนะคะอย่างที่เราเจอกันตอนนี้ก็คือว่าไอตัว Zoom Meeting ตัว Microsoft Teams พวก Google พวกเนี้ยมันก็มีมาตั้งแต่ก่อน2019แล้วถูกไหมคะคือเรามีการทำเป็นวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กันได้ตลอดแต่ถามว่าเราใช้มันจริงๆขนาดนี้ไหมก็ไม่ถูกไหมเพราะว่าทุกคนก็ยังรู้สึกว่าแบบเดิมดีกว่าต้องเจอหน้ากันต้องขับรถต้องเดินทางต้องบินไปเจอลูกค้าเนี่ยโดยเฉพาะในอาชีพคอนซัลท์เนี่ยเราเดินทางกันเยอะมากคือบินบ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนทั้งเดินทางทั้งในประเทศระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะแต่พอเกิดโควิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ตอนแรกก็คิดว่าโอเคงั้นก็อาจจะหยุดงานสักนิดนึงแต่กลายเป็นว่ามันก็ไม่ได้หยุดใช่ไหมคะคือทุกคนก็จะหยุดทำงานไม่ได้เนาะมันก็เลยเป็นที่มาว่าตัวที่เรามีกันอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็น WebEx Team Meeting อย่างเงี้ยค่ะก็ได้ใช้งานอย่างเต็มที่จริงๆแล้วก็เรียกได้ว่าดิจิตอลเนี่ยก็เข้ามาช่วยให้การทำงานหลายๆอย่างในช่วงที่เกิดการล็อกดาวน์เนี่ยมันสมูทมันสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะดังนั้นเนี่ยพอจะเห็นได้ว่าใน6คลาสที่เฟสสอนก็คือคลาสแรก Introduction เล่าให้เห็นว่าclimate change มันเกี่ยวกับธุรกิจเรื่องทางโซเชียลเช่น human right นะคะแล้วก็เรื่องของ workforce condition working condition ต่างๆนะคะเรื่องของ gender diversity อย่างเงี้ยมันเป็นส่วนที่เป็นความท้าทายใหม่ๆหรือแม้แต่บางที่ก็เป็นความเสี่ยงที่ธุรกิจต้องมาศึกษาแล้วก็ปรับตัวให้ทันอันนี้จะเป็นของคลาสแรกนะคะคลาสที่2ไปพูดถึงเรื่อง climate นะคะ climate action เรื่อง climate risk ต่างๆเรื่องว่าทำไมธุรกิจต้องประเมินความเสี่ยงและโอกาสที่มาจาก climate change ในเป็นคลาสที่2นะคะส่วนคลาสที่3เนี่ยก็จะเป็นการลงลึกในรายละเอียดนะคะว่าเวลาที่ธุรกิจเนี่ยพูดถึงเรื่อง climate action แล้วทำยังไงล่ะคือคุณมีกลยุทธ์อย่างเช่นเราจะได้ยินว่าเราจะมุ่งมั่นสู่net zero carbon หรือ carbon neutral อย่างเงี้ยค่ะคำถามคือแล้วคุณจะทำอย่างไรนั้นคลาสที่3เนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของการทำcircular economy เป็นหลักเลยนะคะ circular economy ว่าcircular economy เนี่ยก็ถือเป็นการโฟกัสลงไปอีกนะคะว่าจริงๆแล้วในวิธีการในการจัดการเรื่องโลกร้อนเนี่ยมันทำได้หลากหลายมากเลยแล้วมันก็แตกต่างกันแต่ละธุรกิจด้วยนะคะแต่เราก็จะเนื่องจากเรามีเวลาจำกัดดังนั้นเราก็จะขอโฟกัสที่ circular economy ด้วยซึ่งก็อันนี้ก็ต้องย้ำต้องลืมย้ำไปตอนแรกว่าคลาสของ transition management เนี่ยจริงแล้วมันอยู่ภายใต้คณะที่เน้นเรื่อง food เน้นเรื่องอาหาร agricultural practice ดังนั้นเนี่ย case study ที่ยกมาใช้ก็ต้องเป็นธุรกิจอาหารทั้งหมดซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยก็เป็นประเทศที่เป็นเหมือนเป็นครัวโลกนะคะก็มีธุรกิจใหญ่ๆที่ทำเรื่องอาหารเยอะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมีการยกตัวอย่างของเคสสตั๊ดี้ที่ไทยนะคะรวมทั้งงานที่ฝ้ายได้สัมผัสบริษัทในไทยนะคะว่าการปรับเปลี่ยนไปสู่ความยั่งยืนเนี่ยมีความท้าทายและยากง่ายอย่างไรนะคะอันนี้ก็คือเป็นตอนที่คลาสที่3ก็จะสอนเรื่อง circular economy ในการจัดการช่วยลดโลกร้อนนะคะคลาสที่4เนี่ยก็จะเป็นการโฟกัสที่ตัวดิจิทัลนะคะว่าการใช้ดิจิทัลการใช้ IT เนี่ยเข้ามาช่วยบริหารจัดการเรื่อง
ESG ได้อย่างไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่ม efficiency เพิ่มความโปร่งใสนะคะในการเหมือนตรวจสอบ supply chain ในเรื่องของ human rights ต่างๆเนี้ยค่ะเราพยายามจะชี้ให้เห็นนะคะว่าการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยมันทำให้issue ต่างๆที่บางครั้งเนี่ยแก้ยากเนี่ยมันมีทางแก้มากขึ้นเช่นเรื่องของ human rights นะคะเรื่องของการใช้แรงงานต่างด้าวอย่างไม่เป็นธรรมในเรือประมงไทยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นส่วนที่ว่าถ้าเกิดเรามีการใช้เหมือนเทคโนโลยีในการสื่อสารเนี่ยก็ทำให้คนบนเรือเนี่ยก็สามารถสื่อสารหาคนบนฝั่งได้ถึงแม้ว่าจะอยู่บนเรือก็ตามทีนะคะอันนี้ก็จะเป็นเคสของดิจิตอลนะคะในคลาสที่4ในคลาสที่5คลาสที่6เนี่ยก็จะเป็นการโฟกัสที่ตัวของพนักงานนะคะก็อันดับแรกเลยก็คือมีการพูดถึงเรื่อง HR transformation นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกบริษัทจะต้องมีการพูดถึงเรื่อง HR transformation แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องทั้ง generation ที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็น Gen C นะที่เริ่มเข้าตลาดงานแล้ว Gen Y นะที่เป็นเหมือนเป็นคนตรงกลางระหว่าง Gen Z แล้วก็ Baby Boom นะคะว่าทำยังไงให้คนเหล่านี้เข้าใจกลุ่ม Gen C นะที่เพิ่งเข้ามาทำงานนะคะแล้วก็รวมทั้งเตรียมพร้อมว่าถ้าเกิดมี Gen Alpha ที่จะเริ่มเข้าตลาดงานในอนาคตเนี้ยเราจะทำอย่างไรให้คนเหล่านี้เขาสนใจอยากทำงานกับบริษัทของเรานะคะแล้วก็คลาสที่6คลาสสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการลงในเรื่องของการพูดถึงว่าถ้าเกิดเอาแค่เรื่อง HR นะคะเพราะว่าตัวเรื่อง climate change เรื่องดิจิทัลเนี่ยมันก็เรียกว่าเพื่อสโคปนะคะเพื่อจำกัดขอบเขตของการเรียนเนี้ยคลาสที่6ก็จะเป็นเรื่องของการพูดถึงตัวชี้วัด KPI ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่อง human resource นะคะว่าถ้าเกิดเรามีการทำโปรแกรมต่างๆให้พนักงานแล้วเนี่ยมันควรจะต้องมีการชี้วัดอย่างไรบ้างนะคะเพราะอย่างที่ทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินนะที่บอกว่าyou can't manage what you don't measure นะคะคือว่าถ้าคุณไม่มีการวัดผลมาเลยเงี้ยเราจะบริหารจัดการอย่างไรเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันขนาดไหนเหมือนคุณไม่รู้ว่าพื้นสูงเท่าไหร่แล้วคุณจะสร้างบ้านหรือคุณจะต่อเฟอร์นิเจอร์ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะของการคลาสที่สอนทีนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของการเรียนการสอนหรือแม้แต่การพูดหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสาวฝ้ายที่เป็นอาชีพคอนซัลท์มา 7-8 ปีแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเป็นชีวิตประจำวันหรือแม้แต่เรื่องการทำ presentation อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการทำมาหากินแล้วกันเป็นการเลี้ยงชีพของเรานะคะเพียงแต่ว่าคลาสพอเริ่มสอนตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยก็แอบมีความตกใจว่ามันมีความหลากหลายมากเกินไปจริงๆคือถึงแม้ว่าต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าในการทำงานที่คอนซัลท์ของ PwC เนี่ยเราก็มีความหลากหลายของทีมงานอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายในด้านของอาชีพนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเรียนจบอะไรมานะคะหรือแม้แต่เรื่องของความหลากหลายในแง่ที่ว่าเชื้อชาติเนาะบางครั้งเราก็ต้องทำงานกับคนต่างประเทศเนาะอย่างทำกับคนอังกฤษบ้างทำกับคนอย่างเพื่อนร่วมงานจากอินโดจากเวียดนามจากมาเลย์อย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องปกติในการทำงานของ Big 4 อยู่แล้วนะคะที่เรามีบริษัทสาขาอยู่ทั่วโลกนะคะดังนั้นการทำงานเนี่ยกับความหลากหลายของเชื้อชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าสิ่งที่ไม่ปกติหรือไม่คุ้นถ้าเทียบกับการสอนหนังสือที่นี่ก็คือการทำงานแม้จะเป็นเรื่องของ ESG ในประเทศไทยเนี่ยมันก็ยังมีเรียกได้ว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยก็จะไม่มีความหลากหลายเท่ากลุ่มนักเรียนที่ไฟสอนเอางี้แล้วกันคือกลุ่มลูกค้าถึงแม้บริษัทใหญ่ๆในไทยเนี่ยก็จะมีสาขาในประเทศอื่นเช่นอยู่ที่บราซิลบ้างที่จีนบ้างที่ตุรกีบ้างอย่างเงี้ยค่ะต้องอ่านว่าเป็นอะไรนะตุรกีไหมชื่อใหม่ของตุรกีอย่างเงี้ยค่ะก็คือเรียกได้ว่ามันมีความหลากหลายระดับหนึ่งแต่มันไม่เยอะเท่ากับที่เจอที่คลาสที่สอนเพราะว่าเหมือนคลาสที่สอนเนี่ยมีทั้งคนที่มาจากพม่าคือคลาสแรกเลยมีนักเรียนจากพม่าที่เขามาคนเดียวเขาก็มาทักเราเลยว่าคุณมาจากที่ไทยใช่ไหมเพราะเขาเคยเรียนที่มหาลัยที่ไทยนะ AIT มั้งถ้าจำไม่ผิดเขาบอกเขาก็รู้สึกว่าเห็นชื่อและเดาน่าจะเป็นคนไทยเลยอย่างเงี้ยมีทั้งคนมาจากยูเครนซึ่งก็พอดีกับเรื่องยูเครนกับรัสเซียพอดีเลยนะคะแล้วก็มีทั้งกลุ่มใหญ่เลยกลุ่มมาจากแอฟริกาทั้งโซมาเลียอูกันดานะคะมีทั้งกลุ่มเอเชียกลางเนาะเอเชียกลางที่มาจากอุซเบกิสถานนะคะมีจากอเมริกาใต้นะคะมาจากบราซิลนะคะแล้วก็มีกลุ่มอิหร่านนะคะมีกลุ่มตะวันออกกลางมาด้วยนะคะและทุกคนเนี่ยหลากหลายในแง่เชื้อชาตินะคะ
และที่แน่ๆก็มีคนจากเยอรมันนักเรียนเยอรมันเห็นได้ว่ามันมีความหลากหลายของแบ็กกราวด์ทั้งแน่นอนเรื่องสีผิวเรื่องอายุนะคะเรื่องแม้แต่ปอตรีเนาะระดับปริญญาตรีที่เรียนแต่ละคนก็เรียนมาจากคนละสายนะคะอันนี้ก็แล้วก็ทำให้เหมือนการพูดคุยเนี่ยก็จะสนุกสนานมากขึ้นเหมือนกันแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของการที่สถานะเนาะมีทั้งที่มีลูกแล้วแต่งงานแล้วหรือว่ายังเป็นเด็กที่เพิ่งอายุ25เพิ่งเรียนจบปตรีก็มาเรียนเลยมันก็เลยมีความหลากหลายมากในการสอนเรื่องนี้แล้วก็ตอบคำถามกับนิสิตที่ถามเนาะที่น่ารักก็คือว่ามีคุณแม่ด้วยนะคะมีคุณแม่นี่มาจากเคนยาใช่ไหมจากเคนยานะคะก็เรียกว่าย้ายไปอยู่เยอรมันได้ 6-7 เดือนมั้งคะแล้วก็คลอดลูกนะคะลูกเพิ่งอายุไม่กี่สัปดาห์เองค่ะ8 สัปดาห์เนี่ยก็เห็นอุ้มมาเข้ามาในคลาสเรียนนะคะตอนแรกก็เราเห็นแรกก็ตกใจคิดว่านี่ก็สมาธิก็ต้องการสมาธิมากในการสอนนะคะถ้าเบบีร้องจะทำยังไงแต่กลายเป็นว่าน้องเนี่ยเงียบสนิทน้องไม่ส่งเสียงเลยแบบตั้งใจฟังไม่ยกมือถามคำถามด้วยซ้ำนะคะก็อันนี้ก็เลยเป็นความที่รู้สึกประหลาดใจแล้วก็ดีใจที่ว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็เปิดกว้างให้กับคนทุกแบบทุกประเภทเลยและฝ้ายเข้าใจว่านิสิตนักศึกษาที่มาเรียนเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนต่างชาติขนาดเนี้ยดูเหมือนเขาจะได้ทุนการเรียนมาเหมือนได้ทุนจากของรัฐบาลเยอรมันให้มาเรียนที่เยอรมันนี่แหละก็เป็น Master of Science นะคะก็จริงๆแล้วสิ่งที่มันยากเพราะว่าเวลาที่เรายก case study อะไรให้เขาฟังอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีการพูดคุยกันแบบถึงพริกถึงขิงแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบใช้ไม่ได้ในทุกที่เนาะคือเหมือนว่าบางครั้งเคสอย่างเงี้ยมันใช้ที่บ้านเราได้ที่ไทยได้แต่ว่าอาจจะใช้ไม่ได้ที่เอเชียกลางอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับตอนที่ฝ้ายยกตัวอย่างในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยหรือแม้แต่การทำงานการบริหารจัดการอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนที่มาจากอุซเบกิสถานก็จะถามว่าแล้วประเทศเขามันมีอะไรอย่างนี้ไหมมันทำอะไรพวกนี้ได้ไหมเนี่ยเราก็ต้องบอกไปว่าเฮ้ยมันตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราก็ไม่เคยมีเคสของแถวเอเชียกลางเลยคือเราก็บอกเขาไปว่าเราแค่เคยได้เรียนถึงเรื่องของทะเลสาบอารัลซีนะของเอเชียกลางที่ตอนเนี้ยมันกลายเป็นทะเลทรายไปแล้วเนื่องจากการผลิตคอตตอนที่ไม่บรรยะบรรยังเนาะทำให้เหมือนการดึงน้ำจากทะเลสาบเนี่ยมันดึงเยอะเกินไปแล้วก็ดึงในอัตราที่เร็วเกินไปจนน้ำตามธรรมชาติมันไม่สามารถทดแทนแหล่งน้ำนั้นได้อย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็เป็นการเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะว่าการเรียนเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาร์ทต่อไปจะมาเล่าให้ฟังว่าเราพูดคุยอะไรกันบ้างในคลาสเรียนนะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ